สเวิร์ขายแต่ไวน์เหรอถามกันมาเยอะมากมีแก้วขายหรือยังเนี่ยวันนี้ผมมีแก้วขายแล้วครับสวัสดีครับผมโน้ตจากสเวอร์เซล่าไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์คลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาพูดเรื่องไวน์แล้วแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอันบ็อกซ์สินค้าใหม่ล่าสุดของเรานะครับแล้วก็จะมาขายของจริงๆจังเลยเพราะว่ามันไม่ผิดกฎหมายแล้วYes. หลายท่านนะครับถามกันมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลก็ดีนะครับหรือว่ามาที่ร้านแล้วก็ถามกับตัวผมก็ดีนะครับว่าเมื่อไหร่สเวิร์จะมีแก้วไวน์ขายสักทีเราก็หามานานมากๆเลยเพราะว่าใจจริงผมก็อยากจะมีแก้วเป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือนะครับแก้วไวน์ดีๆเนี่ยที่ผมรู้จักนะครับก็คือมันมีอยู่ในตลาดเกือบทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือแก้วไวน์ดีๆนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะราคาค่อนข้างสูงโดยเฉพาะแก้วที่เป็นแฮนด์โบลนหรือว่าเมาส์โบลนนะครับก็คือราคาสูงไม่พอแต่ว่ามันจะค่อนข้างบอบบางด้วยความที่มันบางนะครับแล้วก็ก้านหรือสเต็มเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับทำให้เวลาใช้งานนะครับเวลาจะดื่มไวน์กับเพื่อนจะชนแก้วกับเพื่อนหรือว่าเวลาล้างก็ดีหรือว่าเวลาที่เราจะขนแก้วไวน์นะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยมันค่อนข้างต้องระวังแล้วก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหทำเสียหายทีก็ร้องไห้ทีส่วนแก้วนะครับที่ราคาย่อมเยาลงมานะครับส่วนใหญ่ก็คือคุณภาพเนี่ยจะดีสู้กับแก้วที่มีราคาสูงกว่าไม่ได้นะครับโดยเฉพาะแก้วที่เป็นพวก machine made เนี่ยอย่างแรกก็คือน้ำหนักจะสูงกว่าจะหนักกว่านะครับเวลาจับเนี่ยฟีลลิ่งจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็กระเป๋าแก้วก็ดีนะครับหรือก้านแก้วก็ดีก็คือจะมีความหนามากกว่าทำให้เวลาเราดื่มไวน์โดยเฉพาะไวน์ที่แบบเฮ้ยเราเก็บมาเป็น10 ปีเพื่อที่จะมาดื่มในโอกาสพิเศษเนี่ยมันแบบขาดสุนทรีย์รสบางอย่างออกไปและที่สำคัญอีกอย่างก็คือแก้วที่ราคาถูกกว่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะ deliver กลิ่นสู้กับแก้วที่ราคาสูงกว่าไม่ได้นะครับตรงนี้ทำให้เขาเรียกว่ารสชาติของไวน์เนี่ยมันไม่ได้ถูก enjoy ได้อย่างเต็มที่สำหรับส่วนตัวผมนะครับแก้วไวน์ที่ผมอยากจะมีเก็บไว้ใช้เป็นประจำนะครับผมจะคำนึงถึง3ปัจจัยหลักๆด้วยกันอย่างแรกนะครับคือเรื่องของน้ำหนักส่วนตัวนะครับผมเป็นคนที่ชอบแก้วไวน์ที่น้ำหนักเบานะครับเวลาจับเนี่ยมันได้ฟีลลิ่งแล้วมันจะรู้สึกพรีเมียมรู้สึกว่าได้อรรถรสมากกว่านะครับโดยน้ำหนักที่ผมชอบเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ100 กรัมนะครับแล้วก็ไม่เกิน150 กรัมเพราะถ้าเกินจากนั้นขึ้นไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแก้วไวน์มันจะเป็นแก้วไวน์ที่ก้านค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ตัวกระป๋องเนี่ยก็คือเนื้อของแก้วเนี่ยก็คือจะหนาเหมือนกันอย่างที่2นะครับคือเรื่องของรูปทรงและก็ความสวยงามนะครับตรงนี้มีผลอย่างมากๆเลยเพราะว่าเวลาเราเห็นแก้วไวน์ที่มันดูแล้วมันสวยงามมันใช่เนี่ยมันดื่มไวน์แล้วมันจะได้แบบอรรถรสมากขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือความบางนะครับไม่ว่าจะเป็นความบางของตัวกระป๋องแก้วไวน์นะครับหรือว่าจะเป็นความบางของก้านแก้วไวน์นะครับมันจะต้องบางมันจะต้องได้ฟีลลิ่งนะครับและที่สำคัญมากๆเลยก็คือรูปทรงเนี่ยมันจะต้อง deliver กลิ่นออกมาให้ได้ดีข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการพกพานะครับอย่าลืมว่าแก้วไวน์แต่ละใบเนี่ยคือราคามันไม่ได้ถูกๆนะครับเวลาแตกทีก็คือร้องไห้เสียใจกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นแก้วไวน์ที่ผมอยากจะพกเป็นอาวุธประจำตัวไปได้ทุกที่เนี่ยมันจะต้องมาพร้อมกล่องนะครับและกล่องนั้นก็คือข้างในจะต้องบุป้องกันอย่างดีไม่ให้แก้วไวน์มันแตกเสียหายได้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือขนาดเนี่ยมันจะต้องไม่ใหญ่จนเกินไปก็คือเรียกว่าพกพาสะดวกแล้วก็ปลอดภัยได้หลังจากที่เสาะหามานานเป็นปีๆนะครับในที่สุดเราก็เจอนะครับแล้ววันนี้เนี่ยภูมิใจมากๆเลยที่ Swirl นะครับได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของแก้วไวน์แบรนด์ Glasswang นะครับจากนิวยอร์ก Glasswang นะครับเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานเมื่อปี 2020 นี่เองนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับการตอบรับดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น The Strategist จากนิวยอร์กนะครับได้เลือก Glasswang ทรง Universal นะครับเป็นหนึ่งใน Best 6 Wine Glasses ของปีนะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอก็คือนิตยสาร Food and Wine นะครับได้เลือก Glasswang นะครับเป็น Product of the Year ของปี 2020 นะครับและ Glasswang นะครับยังได้รับเลือกนะครับเป็น Official Wine Glass นะครับของงาน La Polle นิวยอร์กเมื่อปี 2023 ได้เพิ่งจบไปไม่นานนี้เองเท่านั้นไม่พอนะครับ Glasswang เนี่ยยังได้รับเลือกนะครับโดยร้านอาหารชื่อดังหลายๆร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน
กาเบรียลครอยเตอร์นะครับร้านระดับ2 ดาวในนิวยอร์กนะครับหรือว่าจะเป็นร้านจุงซิกนะครับร้านเกาหลีมิชลินระดับ2 ดาวที่ดังมากๆนะครับแล้วก็ยังมีร้านมิชลิน1 ดาวนะครับอีกเป็น10ร้านเลยที่เลือก Glasswang มาใช้งานหลังจากที่เห็นรีวิวนะครับเราก็เกือบจะเทใจให้แล้วนะครับแต่ว่าที่ Swirl เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรง่ายๆแบบนั้นนะครับรอบแรกเนี่ยเราสั่งแก้วไวน์จาก Glasswang มาลองที่ร้านก่อนลองกันเป็นเดือนๆเลยนะครับก็คือลองกับไวน์หลากหลายสไตล์มากไม่ว่าจะเป็น Light Body Full Body หรือว่าแบบไวน์ขาวไวน์แดงลองแทบทุกอย่างแล้วเรามาลองเปรียบเทียบกับแก้วไวน์ที่เราชอบเป็นการส่วนตัวที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับและก็หลายๆครั้งนะครับที่เราพบก็คือ Glasswang เนี่ยสามารถ deliver กลิ่นออกมาได้ดีกว่าแก้วไวน์หลายๆตัวที่ราคาเนี่ยบางครั้งก็คือสูงกว่าด้วยซ้ำหลังจากที่ทดลองใช้จนมั่นใจนะครับแล้วก็ขอบอกได้เลยว่าตั้งแต่ใช้มาคือยังไม่เคยทำใบไหนแตกเลยเราก็เลยตัดสินใจที่จะนำแก้ว Glasswang เข้ามาในเมืองไทยเอาละเดี๋ยวเรามา unbox แก้ว Glasswang กันเลยดีกว่าครับและนี่นะครับก็คือหน้าตาของกล่องแก้วไวน์ของ Glasswang นะครับสวยงามมากๆแล้วก็ทำจากวัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับที่สำคัญก็คือมีหูหิ้วด้วยนะครับสามารถพกพาไปไหนได้ง่ายมากๆกล่องเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับก็คือเวลาเรายัดเข้าไปในกระเป๋าเดินทางนะครับก็ไม่กินที่นะครับหรือว่าเวลาเราไปร้านอาหารนะครับวางบนโต๊ะหรือว่าใต้โต๊ะก็คือไม่กลิ้งไปไหนมาไหนเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับพอเปิดเข้ามาปั๊บนะครับก็คือจะเจอเป็นพวกข้อมูลนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำนะครับที่เป็นแฮนด์โบลนนะครับแล้วก็มีวิธีการเก็บรักษามีรูปทรงแก้วไวน์ทั้งหมดของ Glasswang นะครับแล้วก็สังเกตก็คือสเต็ปแรกนะครับก็คือจะเป็นฟองน้ำกันกระแทกนะครับแล้วก็พอเปิดฟองน้ำมาปุ๊บนะครับข้างในเนี่ยก็คือจะมีฟองน้ำข้างในอีกทีที่ตัดเป็นรูปแก้วไวน์โดยเฉพาะนะครับและที่สำคัญก็คือมันจะมีช่องนะครับให้เราสามารถหยิบแก้วไวน์ออกมาได้นะครับก็คือจับก้านแก้วออกมาแล้วก็หยิบออกมาวางได้อย่างง่ายได้สังเกตก็คือฟองน้ำนะครับก็คือบุมาอย่างดีนะครับรับรองว่าแก้วไวน์เนี่ยไม่แตกแน่นอนนะครับแล้วก็แพ็คหนึ่งเนี่ยก็คือจะมีแก้วไวน์ทั้งหมด2 ใบซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นข้อบวกอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเวลาเราจะพกแก้วไวน์ไปกินนะครับเราก็ไปกินกับเพื่อนบ้างนะครับหรือว่าเวลาเราไปเปิดไวน์หลายขวดเนี้ยเราก็จะได้ใช้แก้วไวน์2 ใบได้โดยที่ไม่ต้องพกกล่องหลายๆกล่องนะครับโอเคอันนี้นะครับเป็นทรง Universal นะครับที่ผมบอกว่าThe Strategist New York เนี่ยได้เลือกเป็นหนึ่งในแก้วไวน์6 แก้วที่ดีที่สุดของปีเดี๋ยวเรามาดูแก้วไวน์ของ Glasswang ทั้งคอลเลกชันกันเลยดีกว่าครับและนี่นะครับก็คือไลน์อัพของ Glasswang ทั้งหมดที่เรามีที่ Swirl อยู่ตอนนี้นะครับโดยที่ตอนนี้ยังขาดอยู่อีก2 รุ่นก็คือเป็นรุ่นแก้วไวน์ขาวนะครับที่ชื่อว่า The Precision นะครับแล้วก็เป็น Decanter ของ Glasswang นะครับที่รูปทรงสวยมากๆแล้วก็ practical มากๆเลย2 รุ่นนี้ก็คือยังอยู่บนเรือนะครับแต่ว่าใกล้จะถึงไทยแล้ว Glasswang นะครับเป็นแบรนด์แก้วไวน์นะครับที่ถูกออกแบบในดีไซน์สตูดิโอในนิวยอร์กเลยนะครับแล้วก็คนที่มาออกแบบเนี่ยก็คือเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างซอมเมลิเยชื่อดังนะครับจากร้านมิชลินนะครับแล้วก็ดีไซเนอร์นะครับเป็นทีมดีไซเนอร์ที่จะมาออกแบบให้รูปทรงนะครับนอกจากว่าจะ deliver กลิ่นได้ดีแล้วนะครับก็คือจะต้องออกมาสวยงามด้วยรุ่นแรกนะครับก็คือเป็นรุ่น The Universal นะครับอันนี้คือเป็นรุ่นที่ผมบอกตอนแรกว่า The Strategist New York เนี่ยเลือกให้เป็นหนึ่งใน6 แก้วไวน์ที่ดีที่สุดของปีนะครับสังเกตก็คือกระเป๋าเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นแก้วไวน์นะครับอย่างที่ชื่อบอกเลยก็คือสามารถที่จะใช้กับไวน์ขาวก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไวน์แดงก็ได้นะครับเรียกว่าใช้ได้กับไวน์หลากหลายประเภทมากๆนะครับตอนที่ทีมเราทดลองใช้เนี่ยก็คือเป็นแก้วที่เรียกว่า deliver กลิ่นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาหนักเพียงแค่100 กรัมเท่านั้นเองแล้วก็เรากำลังคิดกันอยู่ว่าในงานเทสติ้งครั้งหน้าเนี่ยก็คือเราจะเปลี่ยนมาใช้แก้วนี้แทนนะครับเพื่อที่คนที่มาร่วมงานเนี่ยจะได้ experience นะครับหรือประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นไปอีกรุ่นที่2นะครับก็คือเป็นรุ่นที่เรียกว่า The Expression นะครับตรงนี้เป็นรุ่นที่ทำมานะครับออกแบบมาสำหรับไวน์ประเภทพวกบอร์โดนะครับหรือว่าจะเป็นพวกไวน์ที่ทำจากองุ่นชีราสก็ดีนะครับหรือมัลเบกก็ดีหรือว่าพวกเคียนติก็ดีนะครับก็คือเป็นทรงทิวลิปมาตรฐานนะครับสังเกตก็คือกระเป๋าเนี่ยก็คือจะใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วก็รูปทรงสวยงามนะครับและที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตัวก้านแก้วนะครับตรงนี้มีขนาดที่เล็กกระทัดรัดแล้วก็เหมาะมือมากๆสเปคของเขาก็คือ
จะมีขนาดเล็กกว่า 4.8 มิลนะครับตรงนี้เรียกว่าจับแล้วให้ feeling แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือหลังจากที่เราทดลองกันแล้วนะครับแก้วไวน์เนี้ยถ้าดื่มบอร์โดนะครับหรือว่าชีราสโคตรโรตีดีๆเนี่ยก็คือแบบกลิ่นนี่แบบหอมมากๆรุ่นที่3นะครับเป็นรุ่นที่เรียกว่า The Aromatic นะครับอันนี้เนี่ยจะออกแบบมาให้สำหรับพันธุ์องุ่นที่มีกลิ่นเยอะๆนะครับเป็นพวกว่าพิโนนัวก็ดีนะครับอย่างจากเบอร์กันดี้นะครับหรือว่าจะเป็นเนปิโอโลจากบาโรโรหรือบาบาเรสโกเนี่ยก็คือแก้วไวน์ตัวเนี้ยจะให้กลิ่นออกมาได้นุ่มนวลนะครับแล้วก็ซับซ้อนมากๆเรียกว่าละมุนแล้วก็แบบดมปุ๊บฝันหวานเลยนะครับก็เป็นแก้วไวน์ที่กระเป๋าใหญ่ขึ้นมานะครับแต่บอกได้เลยว่าน้ำหนักเนี่ยก็คงยังเบาอยู่เมื่อกี้ชั่งแล้วนะครับก็คือหนักเพียง140 กรัมเท่านั้นเองรุ่นที่4นะครับชื่อ The Prestige นะครับ The Prestige เนี่ยจริงๆคือทรงจะคล้ายๆกับรุ่น The Expression นะครับเพียงแต่ว่าตรงปากแก้วนะครับจะงอออกนิดนึงก็คือจะโค้งออกนิดนึงตรงนี้เขาออกแบบมาสำหรับคล้ายๆกับทรงประเภทแก้วใบนี้เพียงแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นไวน์ที่มีเอจจิ้งมากขึ้นนะครับหรือเป็นระดับคุณภาพแบบเป็นกรองครูแล้วนะครับก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่ากลิ่นออกมาค่อนข้างซับซ้อนมากกว่าแล้วก็ตรงที่มันโค้งออกมาตรงปลายปากเนี่ยก็คือมันจะทำให้ texture ของไวน์เนี่ยมันนุ่มนวลมากขึ้นนะครับเราสามารถที่จะ enjoy กับไวน์ได้มากขึ้นนะครับใบนี้นะครับกับใบนี้เมื่อกี้ลืมบอกน้ำหนักไปก็คือหนักเพียงแค่110 กรัมเท่านั้นเองและที่ผมชอบอีกอย่างก็คือความสูงของแก้วไวน์เนี่ยก็คือกำลังพอเหมาะเลยไม่ได้สูงไปหรือไม่ได้เตี้ยมอต้อจนเกินไปนะครับตรงนี้แบบคือมองก็สวยมากๆแล้วก็ได้อารมณ์มากๆนะครับแล้วก็วางปุ๊บก็คือเรียกว่ามั่นคงนะครับไม่เรียกว่าไม่ต้องระวังว่าจะแบบแก้วมันจะล้มหรือว่าจะอะไรรุ่นที่5นะครับจะเป็นรุ่นที่เรียกว่า The Obsession นะครับทรงจะคล้ายๆกับรุ่นที่3นะครับก็คือเป็นกระป๋องกว้างนะครับออกแบบมาสำหรับองุ่นพันธุ์ที่มีกลิ่นเยอะๆแล้วก็ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับอย่างพิโนนัวอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าสังเกตก็คือตรงปากแก้วก็คือจะโค้งออกเหมือนกันนะครับรุ่น2รุ่นนี้ก็ออกแบบมาสำหรับไวน์ที่มีเอจจิ้งมากกว่ามีความซับซ้อนของกลิ่นมากกว่านะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างยกตัวอย่างก็คือแบบเบอร์กันดี้ปีเก่าๆอย่างเงี้ยก็คือใช้แก้วไวน์ตัวนี้ก็คือ deliver กลิ่นออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่ากระเป๋ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับก็คือน้ำหนักของเขาก็คือเพียงแค่140 กรัมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ก้านก็ยังคงสวยงามเหมือนกับทุกรุ่นเลยรุ่นสุดท้ายนะครับเป็นรุ่นที่เรียกว่า The Stemless นะครับสังเกตก็คือทรงเนี่ยจะเหมือนกับ The Universal เลยเพียงแต่ว่าจะไม่มีก้านอันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบว่าผมชอบมีเก็บไว้ที่บ้านเลยเพราะว่ายกตัวอย่างเวลาเราไปเที่ยวชายหาดเนี่ยนั่งเก้าอี้ริมหาดนะครับโต๊ะมันก็จะโยกเยกไปโยกเยกมานะถ้าเราวางแก้วไวน์แบบที่เรียกว่าสูงหน่อยเนี่ยมันก็คือมีโอกาสที่แก้วไวน์จะพลิกจะล้มได้ตรงนี้ก็คือเป็นอะไรที่กระทัดรัดมากกว่าแล้วก็คือสะดวกมากกว่านะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อารมณ์เหมือนกับแก้วไวน์ที่มีก้านนะแต่ว่ามันก็มีหลายๆโอกาสเลยที่เราสามารถที่จะใช้แก้วไวน์นี้ได้อันนี้ก็มาเป็นแพ็คคู่อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าอย่างที่บอกไปคือ deliver กลิ่นได้ไม่แพ้กับรุ่น The Universal ที่ได้รางวัลเลยทีเดียวเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปขายของครั้งแรกของผมแต่ต้องขอบอกได้เลยว่าแก้วไวน์ Glasswang เนี่ยคือเป็นแก้วไวน์ที่เรามั่นใจมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆที่จะมานำเสนอกับทุกคนสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะมาลองจับดูน้ำหนักนะครับแล้วก็ดูรูปทรงของแก้วไวน์ Glasswang นะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าแก้วไวน์ Glasswang เนี่ยสามารถ deliver กลิ่นของไวน์ได้ดีขนาดไหนนะครับที่ Swirl เนี่ยเรามีแก้วนะครับเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับทุกๆคนเลยนะครับยังไงก็ลองแวะมาชมกันได้นะครับแล้วไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ